วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นำเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะอกไก่นุ่มสไตล์เซเว่นนะคะเราสามารถเก็บได้ 2-3 อาทิตย์นะคะและเวลาเราหมักไว้แล้วนะคะเวลาเราจะทำเราแค่เอาเข้าไมโครเวฟเท่านั้นนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะตอนแรกนะคะไม่ยากเลยค่ะเราใช้อกไก่นะคะประมาณอย่างนี้นะแล้วหั่นนะคะเอาหนังออกให้หมดนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่นมสดประมาณ1/4 ถ้วยตวงนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่พริกไทยป่นนะคะพอป่นเสร็จนะคะตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ1/4 ช้อนชานะคะก็ฮาขาวนะคะตามชอบเลยนะหลังจากนั้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วไปไว้ในตู้เย็นนะคะทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะถ้าเกิดเราจะกินน่ะถ้าเกิดเราจะกินทีละชิ้นนะคะในช่วงเช้าเราก็เอามาเข้าไมโครเวฟทีละชิ้นนะคะส่วนชิ้นที่เหลือนั้นนะคะเราสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะโดยใช้กล่องซิปล็อกนะคะหรือกล่องฝาปิดอากาศได้ค่ะ2 ชั่วโมงผ่านไปนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่านมมันเริ่มเข้าไปในเนื้อไก่ทั้งหมดแล้วนะคะทีนี้นะคะแอดมินจะทำแค่นี้พอกินตอนเช้าเท่านั้นเองนะคะนิดเดียวพอนะคะเพราะว่าไม่อยากกินเยอะเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ไมโครเวฟกันค่ะโดยเราจะใช้ชามชนไฟนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะครั้งละนะคะด้านละนะคะประมาณ4 นาทีนะคะโดยที่ใช้ไฟที่600 องศาค่ะแล้วพอด้านนี้สุกนะพอ4 นาทีผ่านไปนะคะเราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้อกไก่นุ่มๆนะคะทานในมื้อเช้านะคะส่วนที่เหลือนะคะเราก็สามารถแช่ตู้เย็นนะคะเก็บได้อยู่ประมาณ2 อาทิตย์เลยนะคะแบบไม่ต้องง้อเซเว่นกันเลยนะคะก็เป็นอกไก่นุ่มๆนะคะแบบทำง่ายๆกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ